ยินดีต้อนรับเก่าเข้าสู่รายการสปาใจเราไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆหรอเพราะฉะนั้นโอบรับเธอความกลัวจะทำให้เราไม่มีอิสระค่ะถ้า relationship ของเราที่มีกับตัวเราเองเริ่มต้นที่ดีอ่ะมันส่งผลไปให้ relationship ที่เราจะมีกับคนอื่นๆรอบตัวดีด้วย เย้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเก่าเข้าสู่รายการสปาใจพื้นที่ปลอดภัยเพื่อหัวใจของทุกคนนะคะเกรงใจมากที่ต้องทำด้วย ค่ะนวดEP ที่แล้วเราคุยกันเรื่องmental health ไปแล้วเนาะว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะเรามีการเช็คลิสต์ไปแล้วนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ตามกลับไปดูได้นะคะมีแปะลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็เรามี tools แล้วด้วยในการที่เราจะดูแลหัวใจของเราแบบคร่าวๆนะคะเข้าสปาเราดูแลคร่าวๆไปแล้วเนาะ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการรู้จักตัวเองให้มากขึ้นเข้าไปอีกค่ะด้วยซีรีส์นี้ค่ะอันนี้ต้องขอมงค่ะใช่มีการให้มงก่อนนะคะว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่พี่แพมคิดขึ้นมาเองใช่ไหมคะใช่ค่ะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่คนจะเข้ามาคุยกับพี่แพมก็จะต้องทำ screening chemistry check ใดๆทีนี้เนี่ยไอ้ช่วงที่เราจะต้องเริ่มพูดคุยอ่ะพี่แพมก็จะมีเช็คลิสต์ของพี่แพมเองที่จะเช็คว่าแบบว่าคนเนี้ยเซลฟ์เรื่องราวของตัวเขาเองเนี่ยเขาเข้าใจและรู้ตัวเองมากแค่ไหนมันก็จะอยู่ในร่มอันใหญ่ที่เรียกว่าเซลฟ์ซีรีส์และในเซลฟ์ซีรีส์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นช่องเล็กๆแล้วเราก็จะเช็คดูว่าอ่ะอันนี้เขามีสูงอันนี้เขามีอาจจะไม่สูงมากนักอันนี้ได้ขยับให้มันทุกอย่างให้มันพอดีกับคนนึงเพราะว่าถ้าสมมติว่าคนนึงเนี่ยในเซลฟ์ซีรีส์เนี้ยพอดีกันก็จะทำให้เขาอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฮลตี้ใช่ค่อนข้างจะเฮลตี้ mindset เขาการใช้ชีวิตการตัดสินใจ relationship ของเขาไม่ว่าเขากับใครๆและเขากับตัวเขาเองทุกอย่างต้องเริ่มจากเขาและตัวเขาเองคือคนเราอ่ะมันต้องมี relationship รอบข้างอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนครอบครัวหรือเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานของตัวเราเฮลตี้มันก็จะส่งผลไปถึงคนรอบๆข้างเราด้วยถ้า relationship ของเราที่มีกับตัวเราเองเริ่มต้นที่ดีอ่ะมันส่งผลไปให้ relationship ที่เราจะมีกับคนอื่นๆรอบตัวดีด้วย ถ้างั้นนะคะเต้ยขอมาเจาะแต่ละเซลฟ์ในเซลฟ์ซีรีส์ของพี่แพมเลยได้ไหมคะได้เลยเย้พูดถึงเรื่อง self awareness ใช่ไหมคะ self awareness มันก็คือเหมือนกับเรารู้เท่าทันตัวเองใช่การที่เรามีการรู้เท่าทันตัวเองได้มากแค่ไหนมันก็จะถือว่ามันจะดีมากๆเลยใช่ไหมมันจะดีค่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบเราได้เข้าใจตัวเองเราได้รู้ว่าอารมณ์ของเราตอนนี้มันเป็นยังไงข้อที่เราชอบในตัวเราเองและข้อที่เราไม่ชอบในตัวเราเองก็เลยจะพัฒนาข้อที่เราไม่ชอบเนี่ยเราจะต้องพัฒนาไหมหรือพัฒนาเพราะอะไรเพื่ออะไรแล้วการที่เรารู้ข้อดีของตัวเองอ่ะมันดีอยู่แล้วแหละเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคมากๆเลยกับข้อนี้เราชอบข้อนี้ของตัวเราเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าข้อที่เราไม่ชอบมันสำคัญยังไงบ้างคะข้อที่สมมติว่าเราเรื่องข้อที่เราชอบอ่ะเก็บไว้ก่อนเพราะเราชอบนี่แต่ข้อที่เราไม่ชอบในตัวเราอ่ะพอเรารู้ปุ๊บเราต้องถามตัวเองว่าแล้วเราจะไม่ชอบมันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆหรือว่าเราอยากจะทำอะไรกับมันได้บ้างแต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่ชอบอะไรในตัวเราเองสิ่งที่มันจะออกมาก็คือหงุดหงิดตัวเองเราเป็นอะไรหรือว่าโทษคนอื่นดีกว่าง่ายสุดแล้วโทษคนอื่นพอเรื่องมันเป็นอย่างนี้เพราะคนนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะคนนั้นเป็นอย่างนี้เพราะที่เรารู้สึกว่ามันด้อยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะจัดการกับมันจัดการกับมันจัดลิ้นชักกับมันไอ้ความที่แบบอะไรเนี่ยทำไมมันวนอยู่ในลูปนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราอยากจะหาทางออกจริงๆเพื่อให้มันแบบไม่วนลูปละถ้าสมมติว่าเต้ยยอมรับว่าการคิดมากเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปเราก็จะไม่ได้คิดว่านี่เป็นข้อด้อยของเราแต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากเป็นคนคิดมากเลยอ่ะเป็นคนคิดมากมันไม่เท่เลยอ่ะเราก็จะยิ่งไปผลักมันออกไปใช่ไหมคะแล้วเวลาที่เราเริ่มคิดมากปุ๊บเราก็จะเริ่มหงุดหงิดตัวเองแล้วก็ไปผ่านใส่คนอื่นเพราะฉะนั้นการรู้จักตัวเองก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทั้งรู้จักข้อดีและข้อที่เรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาแล้วเราอยากจะโอบกอดมันเมื่อกี้ก็คือ self awareness เรารู้จักตัวเองดีว่าเราเป็นคนยังไงเราชอบหรือเราไม่ชอบอะไรในตัวเองใช่และเราอารมณ์
ของเราเป็นยังไงตอนไหนเจออะไรเราอารมณ์อะไรแบบไหนเนี่ยเราถ้าเรารู้ทันตัวเราเองค่ะมันก็จะช่วยตัวเราเองคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยได้กลับมาเรียนรู้ตัวเองขนาดนั้นบางทีเราทำงานเราใช้ชีวิตทั่วไปอ่ะเราก็แบบไปรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยชวนค่ะมาเข้าสปาใจของเราก็คือมาเรียนรู้ตัวเองให้มากขึ้นกันเถอะเต้ยว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกนะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยน่าค้นหาว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงวะทั้งข้อดีและข้อด้อยเลยแต่พี่แพมเขาไม่อยากให้ใช้คำว่าข้อด้อยค่ะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นข้อด้อยก็ได้เราอาจจะคิดไปเองพอเรามี self awareness แล้วเราเข้าใจในตัวเราแล้วเราเริ่มรู้เราจะทำไงกันนั้นกับมันต่อไปซึ่งพี่เต้ยเมื่อกี้พูดขึ้นมาแล้วพี่เต้ยคิดว่าอะไร self acceptance เหรอคะถูกต้องคือการยอมรับสอบผ่าน คือการยอมรับว่าฉันไม่ชอบอันนี้ฉันด้อยในอันนี้เพราะว่ามันคือพื้นฐานของการพัฒนาตัวเองคือการยอมรับตัวเองในทุกๆด้านยอมรับทั้งข้อดีและข้อไม่ดีแต่จริงๆนะบางคนเขาไม่ได้ง่ายนะในการยอมรับข้อดีของตัวเองก็เหมือนโดนพูดถึงอยู่เหมือนกันนะคะที่หรอยังไงนะเฮ้ยการยอมรับข้อดีของตัวเองบางทีมันก็ยากเพราะว่าเราไม่กล้ารับอะค่ะเรากลัวว่าเราจะดูแบบเกินไปอะงงไหมคำว่าอะมันเหมือนกับว่าเราอะเข้าข้างตัวเองเกินไปเราหลงตัวเองเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่กล้ายอมรับสิ่งดีๆของเราในบางครั้งหลายๆคนก็จะกลัวแบบนั้นจริงๆมันก็มีความแตกต่างนะพี่ความรู้สึกว่ามันเกี่ยวกับ humbleness คืออะไรคะเพื่อนๆทางบ้านสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรเงี้ยคือ humbleness มันคืออย่างนั้นคือพี่แพมกำลังจะบอกว่าเราต้องแยกระหว่างการอ่อนน้อมถ่อมตนกับการรับมันมาแล้วก็แบบฉันแบบเก่งเหลือเกินดีเหลือเกินเลิศเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยมันคนละส่วนกันเลยถ้าสมมติว่าเต้ยสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติเต้ยสอบได้ที่1ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีหลายองค์ประกอบเนาะโอเคเราก็ตั้งใจเรียนด้วยครูสอนด้วยเพื่อนติวด้วยอะไรหลายๆอย่างแต่ถ้าเราเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราแบบว่าอุ้ยฉันดีฉันเลิศอะไรมันจะเป็นอีกแบบนึงเพราะฉันเก่งอยู่แล้วนี่ค่ะเพราะฉะนั้นบางทีแบบรับเถอะถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้เรามีความตั้งใจแล้วถ้าผลมันออกมาดีเราก็รับเราก็ไม่ได้รับแบบตะโกนแล้วก็แบบแต่เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเฮ้ยรู้ก็มันใช่หรอกทำไมเราต้องไม่รับโดยถ้าเกิดว่าเราไม่รับมันเยอะๆค่ะมันเหมือนกำลังจะบอกว่าเราไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆหรอเพราะฉะนั้นโอบรับเถอะโอบรับเราก็คู่ควรกับสิ่งดีๆพี่แพมสอนเต้ยมาค่ะว่าการฉลองให้กับความสำเร็จเล็กๆของเราก็สำคัญใช่ไหมคะมีความสำคัญมากบางคนจะรอฉลองวันที่เราแบบโอ้โหมันต้องยิ่งใหญ่มันต้องแบบรับรางวัลออสการ์หรืออะไรอย่างนี้จบเลยอันนั้นก็จำเป็นแต่ว่าหนทางที่เราไปมันก็จำเป็นมากพอๆกับชิ้นใหญ่ๆเพราะทุกสเต็ปที่เราเดินเราได้แล้วแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราต้องรอไปถึงตรงนั้นเท่านั้นเส้นชัยเท่านั้นที่จะแปลว่าความสำเร็จค่ะโอ้ทำไมเราต้องยากกับตัวเองขนาดนั้นถ้างั้นเต้ยลุกขึ้นมาทำรายการนี้แล้วเดี๋ยวเราไปฉลองกันเลยค่ะแบบถัดไปก็เป็น self esteem self esteem เนี่ยพี่เต้ยคิดว่ามันคืออะไรถามก่อนความมั่นใจในตัวนั่นมัน self confidence self esteem คืออะไรคะคือการเห็นคุณค่ารู้คุณค่าของตัวเองเราให้อภัยตัวเองได้เวลาที่เราผิดเราพลาดเราไม่ต้องเป็นมนุษย์เพอร์เฟกต์แต่เราก็อบกอดแล้วก็พัฒนาต่อไปได้มันไม่ได้แบบรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำมันต้องดีไปหมด perfect ไปหมด perfect ไปหมดไม่ว่าเราจะทำได้มากได้น้อยเราโอเคกับตัวเราเองสิ่งนี้คือ self esteem ใช่คือการที่เรารู้คุณค่าให้คุณค่าซึ่งเต้ยเชื่อว่าทุกคนมีคุณค่าเป็นของตัวเองหมดไม่จำเป็นที่จะต้อง perfect เหมือนกับคนนี้เหมือนกับคนนั้นเหมือนกับคนนู้นเราสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองแบบไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครได้ทุกคนมีความแตกต่างเป็นของตัวเองไม่งั้นโลกมันก็เหมือนกันหมดดีใช่ไหมคะใช่เพราะฉะนั้น self esteem เนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเองที่เห็นคุณค่าของตัวเองจากที่อยู่ข้างใน
ถ้าคนขาดเซลล์เอสติมจะเป็นยังไงคะพี่แพม ถ้าคนขาดเซลล์เอสตีมอ่ะมันจะง่ายมากที่เราจะแกว่งคือใครพูดอะไรใครบอกว่ายูเป็นยังไงเราจะเชื่อทั้งหมดคือเต้ยอ่ะเป็นหนึ่งบุคคลที่เคยขาดเซลล์เอสติมอย่างหนักพอเต้ยต้องดีลกับคอมเมนต์นานาชนิดในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะค่ะแม้กระทั่งเต้ยอยู่ในวงการมันก็จะมีข่าวนู้นข่าวนี้ข่าวนั้นใช่ไหมบางทีถ้าเราไม่มีเซลฟ์เอสติมอะเราก็อาจจะทำโทษตัวเองไปเรื่อยๆจากคำพูดของหลายๆคนที่บอกมาก็ได้ว่าเราเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นเป็นแบบโน้นอะไรเงี้ยค่ะตอนเด็กๆเลยคือแบบนิสัยไม่ดีสมัยแบบนะเด็กดี .com มานึกออกไหม สมัยนั้นอะโดนหนักเลยเราก็แบบเฮ้ยเราเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอแล้วเราก็เสียใจมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเวลาเราไปเจอใครเราก็อยากจะแบบทำดีกับเขาเพราะอยากให้เขาเข้าใจเราแล้วให้เขารักเราอันนี้คือเราขาดเซลล์เอสติมอย่างหนักเลยใช่ไหมคะใช่เรารู้สึกว่าเราต้องทำเพื่อคนอื่นไม่ใช่ว่าทุกวันนี้เราต้องโอ้โหทำแต่เพื่อตัวเองอันนั้นมันคนละส่วนกันนะแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบว่าถ้ามีเสียงที่จะเข้ามาว่านู่นนี่นั่นอย่างที่เคยโดนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบคอยตามแล้วก็เอามาคิดแล้วก็เชื่อแล้วก็แบบจิตตกแล้วก็แบบทำยังไงดีแล้วพออีกวันนึงเจอคนว่าที่มันแตกต่างกันอ่ะจากคนเซตแรกอ่ะก็ไปเรื่อยๆเราก็จะอ้าวตกลงเราเป็นอย่างนั้นเหรอคือเราแบบแล้วตกลงตัวเราอ่ะเราคิดว่าตัวเราเป็นยังไงมันเกิดจากการที่เราไม่พึงพอใจในตัวเราด้วยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีเซลล์เอสติมถ้าใครพูดแบบไหนใครจะว่าอะไรเรายังไงเรารู้ตัวเองดีอยู่ว่าเอ๊ะเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นเราไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้าเขาจะคิดแบบนั้นไม่เป็นไรมันเป็นปัญหาของเขาแต่ว่าเราอะรู้ตัวเองดีนี่นาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้จักตัวเราเองดีแต่อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบโหเตือนไม่ได้เลยนะแต่ไม่ได้เลยนะอันนี้ก็คนละส่วนกันเมื่อกี้นี้พี่แพมได้ถามเต้ยมาใช่ไหมคะเรื่องเซลฟ์เอสติมแปลว่าอะไรแล้วเต้ยบอกความมั่นใจในตัวเองอันนี้จะเป็นเซลฟ์คอนฟิเดนซ์แหละอันนี้คือความมั่นใจในตัวเองซึ่งส่วนใหญ่จะเห็นได้จากภายนอกบางคนอย่างเงี้ยโหเดินเปิดตู้เข้ามาแบบฟรึ้งมีแบบว่าแสงส่องระยงระยามตายแล้วทำไมเขาดูแบบมั่นใจจังเลยอะไรอย่างนี้ทีนี้เนี่ยความมั่นใจอ่ะอันนั้นก็จะมองเห็นง่ายๆความมั่นใจในตัวเองข้างนอกแต่บางทีเนี่ยความมั่นใจในตัวเองที่แบบว่าเซลฟ์คอนฟิเดนซ์กับความเห็นคุณค่าของตัวเองบางทีมันก็ขัดกันอยู่เหมือนกันนะบางคนที่เดินเข้ามาแล้วแบบเซลฟ์คอนฟิเดนซ์สูงๆอ่ะแต่ถ้าเขามีเซลฟ์เอสติมที่ต่ำมันก็จะต่างกันนะมันคือเป็นแบบภาพลักษณ์ที่ดูมั่นใจแต่ข้างในเขาอาจจะไม่ได้มั่นใจเหมือนข้างนอกก็ได้เพราะฉะนั้นคนที่มีเซลฟ์เอสติมกับคนที่มีเซลฟ์คอนฟิเดนซ์เนี่ยถ้ามันมาประกบร่างด้วยกันช่วยให้บุคลิกภาพข้างนอกที่เรามีความมั่นใจอยู่แล้วดีแล้วก็ข้างในเราก็เต็มด้วยมันเหมือนมันมาประกอบร่างกันทีนี้เนี่ยต้องฟังก่อนว่าเซลฟ์คอนฟิเดนซ์เนี่ยมันเหมือนบางทีมันก็โดนทำให้บุบสลายได้เหมือนกันแต่บุบที่แบบแปลว่าเหมือนแบบลดบุบนิดนึงอ่ะทำได้อ่ะแบบนั้นอ่ะเพราะบางทีบางวันเนี่ยเคยไหมเรารู้สึกว่าเราสวยเรารู้สึกว่าทำไมวันนี้เราไม่สวยเลยส่องกระจกยังไงวันนี้ทำไมหน้าก็ไม่โอเคเลยอันนั้นอ่ะมันมีความแบบเฮ้ยมันก็ไปมาได้แต่ว่าถ้าพื้นฐานของเราอ่ะมีความมั่นคงเกี่ยวกับคุณค่าของตัวเองต่อให้ข้างนอกอ่ะวันนี้ฉันไม่สวยวันนี้ฉันดูอ้วนวันนี้ฉันดูผอมวันนี้ฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวมันจะกลับมามันเป็นแค่ช่วงเวลาระยะสั้นๆแต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเซลฟ์เอสติมเวลาที่มันดิ่งเนี่ยมันไปยาวมันไปไกลเพราะว่าเราไม่มีความมั่นคงที่อยู่ข้างในเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นรากฐานสำคัญคือเซลฟ์เอสติมใช่เซลฟ์คอนฟิเดนซ์มันก็เป็นเหมือนบุคลิกภาพอะไรแบบนี้ใช่แต่คนเรามันก็จะมีเซลฟ์เอสติมกับบางเรื่องอาจจะไม่มีเราอาจจะมีเซลฟ์คอนฟิเดนซ์กับบางเรื่องเราอาจจะไม่มีอะไรเงี้ยบางทีเรามีสกิลที่แบบอย่างเงี้ยมาหน้าเซตอย่างเงี้ยไม่ใช่พี่แพมเขินมากนะคะจะบอกว่าเต้ยต้องขอบคุณพี่แพมมากเลยที่แบบว่ายอมมานั่งแล้วก็มาเล่าให้ฟังอันนี้ก็คือต้องบอกว่ามาแบบนี้เนี่ยมันคือโซนเขาเพราะฉะนั้นเราก็ฟังเขาอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีเราก็ฟังเขาแต่เมื่อไหร่ที่เขามาโซนเราก็จะมีความมั่นใจแล้วเพราะมันเป็นสกิลของเราค่ะว่าอันนี้มันเป็นพื้นที่ของเราเพราะฉะนั้นอันนี้เต้ยชอบมากเลยเนาะความแตกต่างระหว่างเซลฟ์เอสติมกับเซลฟ์คอนฟิเดนซ์ถ้ามีทั้งคู่ไปเลยก็จะเยี่ยมมากต่อไปค่ะSelf respect ค่ะอันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมากหลังจากที่เราเดินทางกันมาเรื่อยๆพอเราเป็นในสิ่งที่เราเป็นอ่ะอีกอันหนึ่งที่สำคัญตามมาคือความเคารพในตัวเองความเคารพนับถือในตัวเองสำคัญยังไงพี่เต้ยว่าถ้าเราเคารพตัวเอง
ถ้าใครจะมาทำอะไรเราอะเราจะไม่ยอมให้เขาทำใช่ไหมคะ เก่งมาก10 เต็ม 10ใช่ใช่พอเราเคารพตัวเองอะเราจะเลือกสิ่งดีๆเหมือนจะกินอาหารเราก็จะเลือกสิ่งดีๆค่ะเราอยากจะมีเพื่อนดีๆเราอยากจะมีแฟนหรือเราอยากจะมีอะไรที่ดีๆเราก็จะเลิกเราก็จะเลิกไม่เลิกค่ะเราก็จะเลือกสิ่งดีๆเข้ามาให้ตัวเรา เพราะฉะนั้นเรื่อง self respect ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเหมือนกันใช่ถ้าเราไม่มี self respect ค่ะพี่แพมเราสามารถทำให้ boundary ที่เรามีมันหายไปได้เลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเพราะว่าเราก็จะไป respect คนอื่นคือเราเองก็ respect คนอื่นอยู่แล้วโดยปกติแต่ว่ามันเหมือนว่าเราจะทำในสิ่งที่คนอื่นอยากทำเราต้องให้เกียรติคนอื่นแต่คนหนึ่งที่เราไม่ให้เกียรติก็คือตัวเรามันไม่ได้เลยเราต้องให้เกียรติตัวเราถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะให้เกียรติเขาเสิร์ฟเขาอันนี้นะเราจะให้เขากินอันนี้นะเราจะให้เขานั่งตรงนี้นะเราจะให้ใดๆก็ตามเราจะต้องทำให้ตัวเราเองด้วยพี่แพมเคยพูดคำนี้ว่า self care หรือ self love ไม่ใช่ selfish ใช่ไหมคะแต่มันคือ me too ถูกหลายๆคนมักจะคิดว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าเราแบบทำทุกอย่างเนี้ยในก้อนไอ้ self love อันเนี้ยแล้วมันจะทำให้แบบเราจะเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่ามันไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวเลยมันแค่เราก็ทำด้วยเราให้คนอื่นเราก็ให้ตัวเราด้วยแต่ที่ผ่านมาบางคนอาจจะแบบให้คนอื่นลืมให้ตัวเองแต่วันนี้เรามาคุยกันว่าเราต้องให้ตัวเองด้วยค่ะเราไม่ได้บอกว่าต้องให้ตัวเองคนเดียวแต่เราบอกว่าตัวเราเองต้องได้ด้วยเหมือนแบบเราจะไปช่วยเขาอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้กินข้าวเราให้คนอื่นกินข้าวหมดเราไม่ได้กินแล้วเราก็หิวไงการที่เราจะแบบไปช่วยเขาเราก็ไม่มีแรงไปช่วยแต่ถ้าเราให้ตัวเองด้วยเหมือนกันเรากินอิ่มเหมือนกันเราก็จะมีพลังที่จะไปช่วยเขาได้อย่างเต็มที่เช่นกันใช่ไหมคะถูกต้องคือมันมีอันนึงที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ให้คนอื่นเยอะๆแล้วพอวันนี้เราสองคนมาบอกว่าให้ตัวเองบ้างเถอะถ้าเขารู้สึกว่าเขาเห็นแก่ตัวหรือเปล่านั่นคือสัญญาณที่กำลังจะบอกว่า you เป็น people pleaser หรือเปล่า you ให้คนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า people pleaser ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมี EP สำหรับอันนี้เลยเพราะว่าตัวแทนหมู่บ้านคือเต้ยเองเมื่อกี้ได้รู้จักเซลฟ์ซีรีส์ของพี่แพมของเตยไปแล้วนะคะว่ามันมีเซลฟ์อะไรบ้างเนาะทีนี้อยากจะถามแทนคนดูค่ะว่าแล้วเราจะพัฒนาเรื่องเซลฟ์เหล่านั้นยังไงบ้างมีแบบวิธีการแบบง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะเพื่อสปาใจเบื้องต้นมาที่อันแรกนะคะเป็น self awareness ที่เราพูดว่าเฮ้ยการรู้จักตัวเองแต่บางทีเราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเรารู้จักตัวเองจริงหรือเปล่าเอาจริงๆนะถามคนที่เราไว้ใจในสิ่งที่เราคิดเฮ้ยเนี่ยเราว่าเราเป็นแบบเนี้ยแต่ก่อนที่จะไปถามเขาเนี้ยเราต้องมั่นใจก่อนนะว่าเราจะเปิดใจไม่ว่าเพื่อนเราคนเนี้ยเขาจะให้ฟีดแบ็กเราเป็นยังไงเรารับได้จริงๆบางทีเราไม่รู้เราคิดว่าเราเป็นแบบนี้นะแต่เราก็มานั่งถามจริงๆว่าเธอคิดว่าเราแบบเป็นคนยังไงหรอเราคนขี้อายหรือเปล่าเพื่อนบอกว่าอ๋อเธอไม่เคยเป็นคนขี้อายเลยเอาหรองั้นเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าทำไมเธอถึงคิดว่าฉันไม่เป็นคนที่แบบขี้อายเลยล่ะเขาก็จะแบบมีเหตุและผลแล้วก็มีแบบว่าอาจจะมีซีนาริโอเลยได้ว่าเฮ้ยจำได้ไหมตอนนั้นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอ๋ออย่างนี้เหรออ๋อเราไม่ได้ขี้อายเราก็จะผิดแปลว่าเราเองที่ต้องรู้ตัวเองว่าเราชอบแบบไหนคนแบบเราเป็นคนแบบไหนด้วยหนึ่งเราเป็นแบบintrovert เปล่า extrovert เปล่า ambivert เปล่าอะไรอย่างเงี้ยและเราสามารถถามคนรอบข้างเพราะบางทีเราไม่รู้แล้วก็มันก็จะมีแบบสิ่งที่คนรอบๆข้างเราจะพูดคล้ายๆกันเราอาจจะต้องได้ยินมันจริงๆแล้วยอมรับมันจริงๆเช่นแบบเต้ยเนี่ยคิดมากเต้ยแบบแบบคิดเยอะหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่คนเดียวที่พูดหรอกก็หลายคนเนาะพอเขารักแล้วเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยก็ถึงเวลาที่เราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนคิดเยอะวิธีง่ายที่ยากจริงวิธีง่ายที่ยากเพราะว่าอันแรกต้องข้ามสเต็ปว่าฉันพร้อมที่จะฟังค่ะเหมือนให้เพื่อนรีวิวรีวิวหน่อยรีวิวฉันหน่อยสิอัดลงวันนี้มารีวิวเธอรีวิวฉันหน่อยสิว่าฉันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีนะแลกกันก็ได้อันนี้ก็หาแบบเพื่อนที่ไว้ใจเพื่อนที่เรารู้ว่าเขาไม่ตัดสินนะแล้วก็พูดเพื่อหวังดีกับเราจริงๆอันนี้ก็เป็นเหมือนตัวช่วยคร่าวๆเนาะสำหรับ self awareness นะคะต่อไปเป็น self acceptance หรือการยอมรับตัวเองต่อเลยพอเพื่อนบอกว่าเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างงู้น
ไม่จริงอ่ะ ฟังพอ บ้า แต่เราไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เราไม่ได้คิดเยอะก็มันจำเป็นต้องคิดนี่ไงมันอย่างนี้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  อันนี้เซลฟ์ดีเฟนส์ เซลฟ์ดีเฟนส์อันนี้คือแบบว่าลุกขึ้นมาต่อต้านมันมีเหตุและผลนะว่าทำไมคนเราถึงต่อต้านเพราะบางทีเราไม่ชอบสิ่งไม่ดีในตัวเราเองเราก็จะตั้งเป้าแล้วว่าเราจะไม่เป็นคนคนนั้น แต่ด้วยความที่เรากลัวและกังวลมากเราก็อาจจะมีความเป็นคนคนนั้นที่เราไม่ชอบตัวเราเองอ่ะมันเป็นจริงๆอ่ะแล้วพอใครก็ตามที่พูดว่าแบบเธอเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้ไม่อยากฟังฉันไม่อยากเป็นก็จะมีความแบบลุกขึ้นมาแบบต่อต้านตลอดเวลาเลยกลายเป็นคนแบบเธอเป็นอะไรเธอรับความจริงไม่ได้เหรอหรือแบบเธอทำไมเธอต้องแบบเบลมคนอื่นโทษคนอื่นตลอดเวลาไม่ใช่ว่าคุณตั้งใจที่ไปโทษใครก็หรอกแต่คุณรับไม่ได้ที่ตัวคุณเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นโหดจัด เพราะฉะนั้นจะบอกว่าแอบรับไว้ในใจค่ะถ้าคุณไม่รับมันอ่ะคุณจะต้องต่อสู้กับเสียงแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตเลยนะเพราะมันมีปิ่มๆแล้วในใจว่าเราไม่ชอบคนที่เป็นแบบเนี้ยไม่ชอบแล้วใครก็ตามที่บอกว่าเราเป็นอ่ะเราไม่ชอบเราไม่อยากรับแล้วทำไมเราถึงคิดได้ยินอ่ะว่าเราเป็นคนคิดมากอ่ะเราเป็นคนคิดมากอ่ะแล้วเต้ยไม่อยากเป็นคนคิดมากอ่ะแต่ถ้าเต้ยยอมรับไปเลยว่าใช่จ้ะฉันเป็น Queen of การคิดมากแล้วมีคนฉันเป็นคนแบบถนัดด้านนี้มากสมมติว่าเต้ยไม่ชอบคนคิดมากไม่ชอบคำว่าคิดมากไม่ชอบให้ตัวเองเป็นคนคิดมากแล้วพี่พรบอกว่าเต้ยคิดมากเต้ยเป็นไงเสียใจ ก็จะเถียงก็แบบไม่จริงอ่ะพี่แพมแต่ว่ามันมีเพราะว่าคิดอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นมันก็จะมีแบบเหตุผลต่างๆอีก100,000 10,000 ล้านมาแบบว่ามันก็เลยจะไปวนกลับไปที่อันแรกคือ self awareness ว่าเราไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยพอเรารู้ว่าเราไม่ชอบแล้วพอคนจี้ปุ๊บก็เราเป็นใช่คือพอเรายอมรับนะข้อที่เราคิดว่ามันเป็นข้อด้อยนะสบายเลยใช่แล้วไอ้การคิดมากนี่มันไม่ได้ไม่ดีนะมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถทำได้นะเว้ยเราก็อาจจะแบบใช้การคิดนี้ให้เป็นประโยชน์กับงานเรากับอะไรหลายๆอย่างได้จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้ที่ลบกับคำนั้นคำว่าคิดมากสำหรับดิฉันมันไม่ได้แปลว่าเป็นลบเลยเพราะดิฉันเจอคนคิดมากทั้งวันเพราะฉะนั้นสำหรับฉันเขาคิดมากไม่ใช่ลบแต่สำหรับเต้ยอาจจะรู้สึกว่าคำว่าคิดมากคือมันลบเหลือเกินเต้ยถึงพยายามผลักมันออกไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับมันก็อยากจะให้หลายๆคนยอมรับกับตัวเองให้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบข้อดีหรือสิ่งที่เราแบบไม่ชอบใช่เพราะฉะนั้นแบบคู่มือแรกๆที่ทำดูลองดูว่าสิ่งนี้ทำไมเราถึงไม่ชอบคำนี้ขนาดนั้นแล้วเราก็ลองไปดูซิว่าทำไมเราถึงลบกับคำเนี้ยเราถึงไม่อยากเป็นสิ่งเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับได้เราก็จะสามารถมี self acceptance หรือการยอมรับตัวเองได้นะคะแล้วเราก็จะได้ move on move on ไปทำอย่างอื่นใช่ที่ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบยอมรับไม่ได้ไร้สาระมันเป็นคำในละครเราติดไปแล้วอะไร้สาระพี่แพมคะขอวิธีการนวดใจของคนที่ self esteem ต่ำหน่อยค่ะเอาข้อเดียวเลยเนาะข้อเดียวก่อนเลยเฉลิมฉลองทุกๆความสำเร็จเล็กๆของเรานิดหน่อยทำได้ทุกวันนะจริงๆแล้วก็ไม่ต้องยิ่งใหญ่ไม่ต้องแบบเซเลบเรตเชิญเพื่อนมาไม่ใช่นะคือแบบไอติม1 ก้อนก็เซเลบเรตได้แล้วนะแต่เราต้องบอกตัวเองใช่ไหมคะว่าไอติมก้อนนี้มันมีความหมายคือกินอย่างมีความหมายอะสมมุติว่าวันนี้คุณเต้บอกว่า finally เราได้ทำสปาใจแล้วค่ะอยากจะออกไปทำอะไรอยากกินไอติมร้านข้างล่างใช่ถ้าอยากไอติมร้านข้างล่างก็เดินลงไปแล้วรู้ว่าเรากำลังเซเลบเรตความสำเร็จอันเนี้ยค่ะแล้วมันส่งผลยังไงรู้ไหมมันส่งผลให้เรารู้จักคำว่า achievement ก็คือความสำเร็จวันนี้เราสำเร็จแล้วมันคือแบบรางวัลของรางวัลค่ะใช่บางทีไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรยิ่งใหญ่บางทีไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์ไปซื้ออะไรอันนั้นไม่ใช่นะคะแต่แค่แบบเดี๋ยวเสร็จจากเนี้ยอย่างที่ทำอย่างเงี้ยเสร็จจากเนี้ยจะไปทำอะไรเดินค่ะแล้วอันนี้วันเนี้ยเราอยากเดินแล้วการเดินของวันเนี้ยจะไม่เหมือนวันที่เราเดินทั่วๆไปมันจะเป็นการเดินเพื่อให้รางวัลตัวเองหรือเป็นการกินไอติมก้อนนี้ เพื่อให้รางวัลตัวเองใช่โอเคก็จะเป็นแบบถ้าเราทำมันบ่อยๆเราก็จะรู้จักที่จะแบบเห็นคุณค่าตัวเองรักตัวเองเห็นความสำเร็จในตัวเองค่ะดีจังเลย1 ข้อ
สำหรับ self confidence ค่ะก็ถ้าจะต้องให้การนวดอันนี้แบบเร่งด่วนพี่ว่าอาจจะฝึกจากการสื่อสารให้เคลียร์สื่อสารให้ชัดอันนี้เนี่ยบอกตัวเองด้วยบางคนแบบไม่กล้าพูดเบาๆเพราะว่ามันไม่มีความมั่นใจในตัวเองไงไม่มั่นใจในคอนเทนต์แต่ถ้าคุณมั่นใจในคอนเทนต์ที่คุณกำลังจะสื่อออกไปอ่ะก็อาจจะแบบแค่พูดออกมาให้มันชัดเคลียร์อยากจะพูดอะไรหรืออยากได้อะไรอยากจะบอกอะไรใครสื่อสารลองพูดออกไปมันไม่มีอะไรผิดค่ะพี่แพมเคยสอนเต้ยนะคะว่าความกลัวจะทำให้เราไม่มีอิสระค่ะเราอาจจะกลัวหรือว่าเราอาจจะไม่กล้าสื่อสารอะไรออกไปก็ได้เราลองเลิกกลัวแล้วเราลองแค่คิดว่าเราตั้งใจที่จะเนี่ยอยากบอกพี่แพมว่าขอบคุณมากนะคะอย่างเงี้ยก็อาจจะเดินเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะคิดยังไงด้วยซ้ำแต่มันคือความตั้งใจดีของเราค่ะก็พูดออกไปมาพูดถึงเรื่องสุดท้ายค่ะเรื่อง self respect บางทีเราอะไม่รู้ว่าเราจะแบบเราไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าเราไม่เคารพตัวเองในบางครั้งอะเรายอมให้คนนู้นคนนี้คนนั้นทำไม่ดีกับเราแบบเนี้ยซ้ำๆเขาไม่เคารพในเราอะหลายๆครั้งอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเหตุผลส่วนตัวหรือเป็นเคสส่วนตัวอะไรอย่างงี้นะคะด้วยความที่เต้ยเด็กหรือว่าด้วยความที่เต้ยดูเด็กอ่ะมันก็จะมีหลายๆคนที่แบบมองว่าเฮ้ยเด็กอ่ะทำอะไรกับเขาก็ได้หรือบางทีตัวเต้ยเองดูเป็นคนแบบง่ายๆสบายๆชิลๆเขาก็จะแบบไม่เป็นไรคนนี้เขาไม่อะไรหรอกงั้นเราก็ดูแลเขาแบบสบายๆก็ได้ไม่ต้องไอ้นี่มากก็ได้อะไรเงี้ยคือสิ่งที่พูดมาเมื่อกี้บางทีมันก็ส่งผลทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจอยู่บ้างรู้สึกว่าแบบอ้าวทำไมอ่ะก็เธอก็ปฏิบัติกับคนนี้คนนั้นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วทำไมถึงทำแบบนี้กับฉันทำไมไม่ทำแบบเหมือนกันให้กับคนอื่นแต่ก็ไม่พูดจริงๆถ้าอย่างนั้นนะ self respect อ่ะบางทีก็เกิดจากการที่เราอนุญาตและไม่อนุญาตเหมือนกันเราอนุญาตให้เขา treat เราแบบนี้แปลว่าเรานี่แหละเป็นคนที่แบบสนับสนุนส่งเสริมให้เขาอะ treat เราแบบนี้เพราะว่าเราอะไม่พูดและไม่ปกป้องตัวเองไม่ให้เกียรติตัวเองถ้าเกิดว่าเขา treat เราแล้วเราก็โอเคยังไงก็ได้อะไรก็ได้แต่จริงๆมันไม่โอเคข้างในเรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาแบบไม่ให้เกียรติเราเลยจริงๆเขาไม่ได้ไม่ให้เกียรติเรานะเราไม่ให้เกียรติตัวเองเราไม่ยอมพูดออกมาเองแล้วก็มานั่งเสียใจเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะเราเป็นคนอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับตัวเราแต่ถ้าเรามี self respect ที่ดีเราจะไม่อนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นบางทีนะเราเคยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเคยเห็นน่ะโดนทรีตเหมือนกันแต่คนหนึ่งปฏิเสธเลยว่าไม่อยู่ทำอย่างนี้อะไรไม่ได้นะในขณะที่อีกคนหนึ่งนั่งอยู่บอกว่าอ๋อได้ค่ะได้ค่ะเชิญเอาเลยค่ะได้เลยค่ะแต่ข้างในจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้โอเคเพราะฉะนั้นเรากำลังดูว่าแบบตัวอย่างคนสองคนที่เห็นกับตาเลยนะนี่แบบเห็นกับตาคนหนึ่งเนี่ยไม่อนุญาตให้ใครทำอะไรแบบนี้กับเขาแต่คนหนึ่งอนุญาตให้ทำสิ่งนี้กับเขาแต่จริงเขาสามารถพูดได้เหมือนกันไม่เป็นไรค่ะไม่เอาค่ะไม่เอานะอะไรอย่างนี้ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเลยโอเคเราก็ได้รู้ไปแล้วนะคะว่าเซลฟ์ซีรีส์คืออะไรแล้วก็วิธีการง่ายๆสำหรับการที่เราจะแบบว่าดูแลเซลฟ์ก้อนนั้นของเรายังไงค่ะมันเป็นไปได้ไหมพี่แพมว่าวันนี้เราอาจจะไม่มีเซลฟ์เอสติมแต่พรุ่งนี้เราอาจจะมีเป็นไปได้แน่นอนมันจะแบบขึ้นลงมันไม่ได้เรียงตามออเดอร์นะมันเรียงแบบอันนี้แล้วมาอันนี้แล้วมาอันนี้คืออันไหนมันจะเกิดก่อนเกิดหลังแก้อันนี้ก่อนแล้วไปกระทบอันนั้นอะไรยังไงเพราะยังไงมันก็รวมกันเป็นก้อนเดียวกันหมดเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าอันไหนที่เราแบบมีน้อยหน่อยเราก็จะโฟกัสอันที่มีน้อยแต่เราก็จะไม่ทิ้งอันที่เขามีเยอะและมีดีๆอยู่แล้วเพราะเราก็ต้องสนับสนุนให้มันแข็งแรงมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเต้ยว่าทุกคนลองเอาเซลฟ์ซีรีส์นี้ไปลองนั่งดูกับตัวเองว่าขาดอะไรมีอะไรที่แบบดีมากๆฉันมีข้อนี้ดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จงพัฒนาต่อไปนะคะอะไรที่มันน้อยหน่อยก็ไม่ต้องน้อยเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบพัฒนาได้เพิ่มได้มันเพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้อะว่าแบบตกลงเรามีน้อยหรือเรามีมากเราจะทำอย่างไรมันดีโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเต้ยคิดว่าถ้ามาสปาใจกับเราเพียงแค่2 EP นั้นน่ะมันก็อาจจะแบบยังไม่รู้มันทั้งหมดอะไรนี้นะคะก็หวังว่าก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาหัวข้อใดๆก็ตามที่มันรีเลทกับใครหลายๆคนรวมถึงตัวเองด้วยนะคะมานั่งคุยแล้วก็เดี๋ยวจะเอามานั่งถามพี่แพมให้นะคะหรือว่าใครอยากรู้อะไร
อยากให้เล่าเรื่องอะไรใช่เลยก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ หรือแบบประสบการณ์ตรงของตัวเองคืออะไรรู้สึกยังไงบ้างอะไรยังไงก็พิมพ์มาข้างล่างได้เลยนะคะ หวังว่าวันนี้จะสามารถที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ช่วยทุกคนในการรู้จักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณพี่แพมด้วยนะคะที่เอาเซลฟ์ซีรีส์ซึ่งเป็นแบบเซลฟ์ของเหมือนเป็นซีรีส์ที่พี่แพมคิดขึ้นมาเองนะคะ มาแชร์แล้วก็มาบอกทุกๆคนนะคะ ขอบคุณพี่แพมมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่ใน EP 3 นะคะ EP หน้าบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดใช่ เพราะว่าเต้ยเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน EP หน้าก็คือแบกยังไงให้เฮลตี้ก็เจอกันนะคะบ๊ายบาย